สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับเมื่อคนเรามีความรักมันก็อดไม่ได้ที่จะมีอาการหึงหวงแฟนกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเราก็ไม่ได้อยากจะเสียเขาไปให้กับใครใช่ไหมครับแต่บางทีความหึงหวงมากเกินไปจนไม่พอดีนั้นอาจส่งผลร้ายต่อตัวคุณเองและความสัมพันธ์ของคุณได้นะครับวันนี้เราจงมีสัญญาณอันตรายที่คุณเข้าข่ายเป็นโรคขี้หึงมาฝากจะได้รู้ทันตัวเองกันสักหน่อยมาดูกันเลยนะครับใน8สัญญาณอันตรายคุณเข้าข่ายเป็นโรคขี้หึงขึ้นสมองมาเริ่มกันที่1วันไหนไม่ได้เช็คมือถือของแฟนคุณจะนอนไม่หลับคุณจะเกิดอาการจิตตกอย่างแรงถ้าไม่ได้จับโทรศัพท์มือถือของแฟนเลยเพราะคุณคิดว่าของอย่างนี้มันต้องเช็คทุกวันจะปล่อยให้คลาดสายตาไปไม่ได้และหากวันไหนแฟนคุณไม่ได้ให้คุณเล่นโทรศัพท์แล้วก็คุณคิดมากอกจะระเบิดแน่นอนนะครับ2คุณกลายเป็นนักตรวจตาโซเชียลของแฟนคุณคอยส่องโซเชียลมีเดียของแฟนจนติดเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วคอยดูว่าเขาจะโพสต์อะไรพูดถึงใครมากดไลค์เขาไปกดไลค์ใครและแอดเฟรนด์กับใครบ้างถ้า Facebook จัดอันดับได้ว่าใครไปส่องเฟซเขาบ่อยที่สุดก็คงจะเป็นคุณนี่แหละหรือถ้าเป็นคนอื่นคนนั้นเป็นใคร3เวลาไม่ได้อยู่ด้วยกันคุณก็จะโทรจิกเขาหนักมากเมื่อเขาออกไปข้างนอกตัวห่างกันไม่ได้เท่าไหร่มิวายคุณต้องกดโทรหาเขาทันทีคอยเช็คคอยฟังเสียงบรรยากาศว่าเขาอยู่ที่ไหนอยู่กับใครหรือไม่และจะกลับกี่โมงหากเขาไม่รับโทรศัพท์คุณจะจิตร้อนรนรีบออกไปตามหาเขาถึงที่ได้เลยนะครับ4คุณไม่ชอบหน้าเพื่อนผู้หญิงของเขาทุกคนคุณไม่ชอบผู้หญิงทุกคนที่มาเกาะแก่กับเขาแม้กระทั่งเพื่อนผู้หญิงของเขาก็ตามคุณมักจะคิดว่าเพื่อนของเขาจะแอบชอบเขาไปซะหมดแม้แต่แท็กรูปนั่งใกล้กันคุณก็เริ่มคิดมากบางทีก็แอบล็อกอินรหัสเขาไปอันเฟรนด์กับผู้หญิงเกือบสมดเฟซเลยนะครับ5วุ่นวายกับการใช้เงินของเขาบัตรเครดิตจ่ายอะไรไปบ้างมีค่าใช้จ่ายน่าสงสัยหรือเปล่าและจะคอยถามคำถามซ้ำๆย้ำๆเกี่ยวกับการใช้เงินของเขาไม่ยอมคลาดสายตาเลยทีเดียวนะครับ6คุณรีบยิงคำถามรัวๆทันทีที่เจอเขาทันทีที่เขากลับมาจากงานหรือออกไปธุระข้างนอกมาคุณคือคนที่ยิงคำถามใส่เขาไม่ยั้งถามเรื่องนั้นต่อเรื่องนี้ไม่มีเวลาให้เขาได้พักหรือหายใจเลยนะครับ7คุณชอบลองใจเขาด้วยการแต่งเรื่องขึ้นมาบางทีคุณก็ชอบพูดลอยๆว่าคุณรู้นะว่าเขาปิดบังอะไรคุณอยู่วันนี้ไปกินข้าวกับใครมาหรอทั้งที่ยังไม่มีมูลอะไรเลยเพราะคิดว่าเขาจะเผยไตออกมาเมื่อเขาปฏิเสธคุณก็ไม่เชื่ออีกทั้งที่มันเป็นเรื่องที่คุณสร้างขึ้นมาเองแท้ๆ8คุณจับตามองเขาทุกฝีก้าวอะไรที่เขาทำที่ไหนที่เขาไปใครที่เขารู้จักคุณแทบจะต้องรู้ให้หมดซึ่งอาการเหล่านี้ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขเลยแม้แต่น้อยนะครับซ้ำยังต้องทรมานกับการคอยติดตามถามอยู่ตลอดเวลาซะอีกถ้าเพื่อนๆมีอาการตามที่ว่ามานี้ให้ลองรักษาตัวเองก่อนพยายามทำใจให้สงบเพราะเมื่อความขี้หึงขึ้นสมองจะส่งผลร้ายให้คุณกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ในอนาคตลองปรึกษาคนรอบข้างหรือไปหาที่ระบายให้คุณหมอเชี่ยวชาญฟังก็ได้แต่ถ้าผู้ชายเขาทำตัวไม่น่าไว้ใจจริงๆก็ควรห่างออกมานะครับด้วยรักและเป็นห่วงจาก Nakashima Mark Channel นะครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ